ในฟิสิกส์และปรัชญามิติที่ 5มักเป็นหัวข้อที่ดึงดูดความสนใจและกระตุ้นความสงสัยของผู้คนอย่างมากแม้ว่ามิติที่ 5จะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริงที่เราสัมผัสได้โดยตรงในชีวิตประจำวันแต่แนวคิดนี้กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจจักรวาลในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในคลิปนี้เราจะสำรวจความหมายของมิติที่ 5ว่าคืออะไรและการมีอยู่ของมันส่งผลอย่างไรต่อเราในแง่มุมต่างๆความหมายของมิติที่ 5มิติในทางฟิสิกส์คือสิ่งที่ใช้บรรยายสภาพหรือสถานะต่างๆของวัตถุและปรากฏการณ์ในจักรวาลที่เราอยู่ปกติแล้วเราจะคุ้นเคยกับมิติ3มิติในเชิงกายภาพคือความยาวความกว้างและความสูงซึ่งเป็นสิ่งที่เราใช้ในการบรรยายตำแหน่งของวัตถุในพื้นที่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วมิติเหล่านี้เป็นเพียงการบรรยายเชิงกายภาพที่มนุษย์สามารถรับรู้ได้นอกเหนือจากมิติ3มิติแล้วเวลายังถูกนับเป็นมิติที่4ซึ่งเป็นมิติที่บ่งบอกการเปลี่ยนแปลงของสถานะหรือการเคลื่อนที่ผ่านอวกาศเวลาแต่มิติที่5คืออะไรมิติที่ 5เป็นแนวคิดที่ซับซ้อนซึ่งอาจเข้าใจได้ยากสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่ก้าวล้ำแต่ในมิติที่ 5อาจหมายถึงการบรรยายถึงความเป็นไปได้ในจักรวาลอื่นๆหรือสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากความเข้าใจในมิติ4มิติที่เราคุ้นเคยบางทฤษฎีทางฟิสิกส์เช่นทฤษฎีสตริงได้เสนอว่ามิติที่ 5และมิติอื่นๆอีกมากมายมีอยู่จริงแต่ถูกซ่อนอยู่และไม่สามารถสังเกตได้โดยตรงในโลกที่เราอาศัยอยู่ทฤษฎีสตริงและการมีอยู่ของมิติที่ 5ทฤษฎีสตริงเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่สำคัญในฟิสิกส์เชิงทฤษฎีที่พยายามอธิบายธรรมชาติของจักรวาลโดยการรวมแรงต่างๆในธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวในทฤษฎีนี้วัตถุพื้นฐานที่สุดในจักรวาลไม่ได้เป็นแค่จุดอนุภาคอย่างที่เราคิดแต่เป็นสตริงขนาดเล็กที่สั่นสะเทือนในมิติที่มากกว่า4มิติที่เราคุ้นเคยทฤษฎีสตริงเสนอว่ามีมิติทั้งหมด10หรือ11มิติซึ่งมิติที่เกินจาก4มิติปกติ3มิติของอวกาศและ1มิติของเวลานั้นถูกซ่อนอยู่ในระดับที่เล็กมากจนเราไม่สามารถสังเกตได้โดยตรงมิติที่5จึงเป็นหนึ่งในมิติที่ซ่อนอยู่เหล่านี้แต่การมีอยู่ของมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสอดคล้องของทฤษฎีสตริงการมีอยู่ของมิติที่5ส่งผลอย่างไรกับเรา1. การขยายความเข้าใจในฟิสิกส์พื้นฐานการศึกษาและทำความเข้าใจมิติที่ 5 ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างทฤษฎีที่รวมแรงทั้ง4ในธรรมชาติได้แก่แรงโน้มถ่วงแรงแม่เหล็กไฟฟ้าแรงนิวเคลียร์เข้มและแรงนิวเคลียร์อ่อนให้เป็นทฤษฎีเดียวซึ่งเป็นความพยายามที่จะอธิบายทุกสิ่งในจักรวาล 2. การเปิดโอกาสในการค้นพบจักรวาลคู่ขนานมิติที่ 5 อาจเป็นกุญแจในการอธิบายการมีอยู่ของจักรวาลคู่ขนานซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการฟิสิกส์การมีอยู่ของจักรวาลคู่ขนานสามารถเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงและการเชื่อมโยงระหว่างจักรวาลต่างๆอาจเกิดขึ้นได้ผ่านมิติที่ 5 3. การพัฒนาเทคโนโลยีและการประยุกต์ใช้แม้ว่ามิติที่ 5 อาจดูเป็นเรื่องทฤษฎีที่ไกลตัวแต่แนวคิดนี้อาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นการสื่อสารที่เร็วกว่าความเร็วแสงหรือการควบคุมแรงโน้มถ่วงซึ่งจะมีผลกระทบอย่างมากต่อวิถีชีวิตของมนุษย์ 4. การปรับเปลี่ยนแนวคิดทางปรัชญาและจิตวิทยาความคิดเรื่องมิติที่ 5 ไม่เพียงแค่มีผลในด้านวิทยาศาสตร์แต่ยังส่งผลต่อการตีความความเป็นจริงในแง่ปรัชญาและจิตวิทยาการรับรู้ว่ามิติที่ 5 อาจมีอยู่จริงสามารถเปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับตนเองและความสัมพันธ์ของมนุษย์กับจักรวาลซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในวิธีคิดและการดำเนินชีวิต 5. การสำรวจอวกาศและการเข้าใจจักรวาลที่กว้างไกลขึ้นการมีอยู่ของมิติที่ 5 สามารถทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดค้นวิธีการใหม่ๆในการสำรวจอวกาศและเข้าใจจักรวาลที่กว้างไกลขึ้นตัวอย่างเช่นอาจมีการสร้างเทคโนโลยีที่สามารถเดินทางข้ามอวกาศในระดับที่ไม่เคยเป็นไปได้มาก่อนการวิจัยและการถกเถียงเกี่ยวกับมิติที่ 5การวิจัยเกี่ยวกับมิติที่ 5 ยังคงดำเนินต่อไปในวงการฟิสิกส์โดยมีการพัฒนาและปรับปรุงทฤษฎีต่างๆเพื่อหาคำอธิบายที่สอดคล้องและทดสอบได้แม้ว่าปัจจุบันเรายังไม่มีวิธีการพิสูจน์การมีอยู่ของมิติที่ 5 โดยตรงแต่การทดลองและการคำนวณทางทฤษฎีก็ยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้นการถกเถียงกันในวงการวิชาการเกี่ยวกับมิติที่ 5 ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
บางคนเชื่อว่ามิติที่ 5 และมิติอื่นๆที่ทฤษฎีสตริงเสนอขึ้นมาเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ทางทฤษฎีที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ในทางกลับกันบางคนเห็นว่าการมีอยู่ของมิติที่ 5 เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้ทฤษฎีฟิสิกส์ในปัจจุบันสามารถอธิบายธรรมชาติของจักรวาลได้อย่างครอบคลุมมิติที่ 5 กับความหมายและผลกระทบต่อมนุษยชาติมิติที่ 5 แม้จะเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนและเข้าใจยากแต่ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจธรรมชาติของจักรวาลการสำรวจและศึกษาเกี่ยวกับมิติที่ 5 ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจโลกในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นแต่ยังเปิดโอกาสให้เราค้นพบสิ่งใหม่ๆในทางฟิสิกส์เทคโนโลยีและปรัชญาแม้ว่าการมีอยู่ของมิติที่ 5 อาจดูเหมือนเป็นเรื่องทฤษฎีไกลตัวแต่ผลกระทบจากการเข้าใจและนำแนวคิดนี้ไปใช้จะมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของมนุษย์ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในวิธีคิดการพัฒนาเทคโนโลยีหรือการสำรวจอวกาศในท้ายที่สุดการสำรวจมิติที่ 5 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางในโลกของฟิสิกส์แต่เป็นการสำรวจความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของจักรวาลซึ่งอาจนำเราไปสู่การเข้าใจในสิ่งที่เกินกว่าจินตนาการของมนุษย์จะคาดคิด